Canon EOS R กล้องระดับกลางที่ออกมาเมื่อปลายปี 2018 กับกล้อง EOS R8 ที่ออกมาเมื่อต้นปี 2023 เป็นกล้องระดับเริ่มต้นนะครับตัวไหนดีครับราคาชนกันเลยนะใกล้ๆกันมาก R8 นี่ถูกกว่าด้วยแต่ว่าสเปคมันอะไปไกลมากเลยนะระบบอะไรมันดีกว่า R แทบทุกอย่างนะครับแต่ R เนี่ยก็จะมีจุดของมันอยู่คือสเปคบางอย่างที่ R8 ไม่มีนะครับตัวไหนจะใช่กับคุณคลิปนี้มีคำตอบครับผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าราคามันค่อนข้างใกล้กันนะครับ R เนี่ยกับ R8 เนี่ยมันถูกวางไว้เป็นกล้องคนละระดับกันคือ R มันเป็นกล้องตัวแรก Full Frame Mirrorless ตัวแรกของทาง Canon ที่ออกมาตัวแรกเลยมันเป็นกล้องที่ออกมาลองตลาด Mirrorless ก่อนนะครับมันเอาสเปคของ 5D Mark IV มาใส่ใน R ในเวอร์ชัน Mirrorless แล้วมันก็อัปเกรดอะไรข้างในใหม่ส่วน R8 เนี่ยมันก็จะเป็นกล้องต่อยอดจาก RP นะครับเอาระบบของ R6 Mark II มาลงแต่ว่ามันก็ตัดตรงนู้นตรงนี้ออกไปนะครับใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กแต่โดยรวมแล้วเนี่ยสเปคมันอ่ะค่อนข้างจะกิน R ไปเยอะนะครับแต่ R อย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีจุดของมันอยู่นะครับที่ R8 มันไม่สามารถทำได้แต่ R ทำได้นะครับโดย R มันก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่ผมนับมาได้นะมีอยู่มา 4-5 เรื่องนะครับ1คือเรื่องแบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่า R8 มันใช้แบตเตอรี่ตัวเดียว RP มันจะแบตก้อนเล็กนะครับ2คือเมกะพิกเซลของ R เนี่ยมัน30ล้านของ R8 24ล้านส่วน3 R มีวิดีโอ OI มาให้สำหรับคนถ่ายวิดีโออย่างจริงจังคนทำไลฟ์ที่ต้องการอัดไปแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย R ทำได้ R8 ทำไม่ได้นะครับ4คือเรื่องวัสดุบอดี้ภายนอกเนี่ย R มันเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับส่วน R8 มันจะเป็นโพลีคาร์บอเนตทั้งตัวแต่ R8 มันจะเบากว่านะส่วนเรื่องที่5นะครับคือเรื่องสล็อตการ์ดจริงๆมันมีสล็อตเดียวเหมือนกันแต่ R มันเปิดข้างๆมันอยู่ข้างๆ R8 มันต้องเปิดด้านใต้นะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นมากแต่เอามาเป็นข้อมูลไว้ให้นะครับมาเรื่องราคานะครับมือหนึ่งเนี่ย R8 กับ R เนี่ย R ผมตีให้สัก 60,000 แล้วกันราคาปัจจุบันนี้นะครับ2023ตอนกลางปีนี้นะครับคือมันก็สูงมันก็ยังสูงอยู่แต่ว่ามันเป็นกล้องยอดนิยมนะผมเห็นตามงานอีเวนต์คนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเห็นเขาจะเอาไปคู่กับ R6 แล้วก็มี R อีกตัวหนึ่งผมเห็นคนใช้เยอะนะครับตัวนี้นะแล้วก็ราคามือ2เนี่ย43,000บวกลบคือ R เนี่ยเป็นตัวที่ผมติดตามราคามาตลอดเพราะว่าใจผมก็ชอบผมอยากเอาไว้สำหรับถ่ายภาพนิ่งนะครับ R นะค่อนข้างน่าสนใจนะเลยติดตามราคามาตลอดก็มันอยู่ราคามาเนี่ย43,000บวกลบแล้วแต่ประกันนะครับประกันร้านประกันศูนย์ชัตเตอร์ด้วยนะครับผมก็ลองไปดูกันนะครับแต่มือหนึ่งราคาก็สูงกว่าช่วงปี2020-2021พอสมควรนะครับส่วน R8 นะครับกล้องออกมาใหม่นะครับ56,590ถูกกว่า R ดีสัก3,000 กว่าบาทนะครับแต่ระบบภายในมันดีกว่านะระบบภายในหลายๆอย่างดีกว่าแต่มันก็จะมีบางจุดที่มันทำไม่ได้แบบ R แต่ R มันก็จะมีบางจุดที่ทำไม่ได้แบบ R8 หลายจุดเลยแหละแล้วก็ราคามือ2ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะเพราะว่ามันเพิ่งออกมาใหม่ๆนะยังไม่มีใครขายเท่าไหร่นะครับต่อมาเรามาดูเรื่องบอดี้ภายนอกนะครับบอดี้ภายนอกก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ R เนี่ยมันจะเป็นกล้องที่ออกมาเป็นทรงเหลี่ยมๆส่วน R8 มันก็จะเป็นทรงมนๆมันคือ RP อย่าง R8 นะครับมันคือ RP เลยแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนกระโหลกให้ตรงนี้เป็นแบบ R3 ดูพรีเมียมอีกแบบหนึ่งของ R ก็จะดูแบบเหลี่ยมๆอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับข้างหน้าเขียน R นี่เขียน R8 นะครับส่วนข้างหลังครับเหมือนกันต่างกันตรงนี้ครับของ R มันจะมีทัชบาร์มาให้แล้วก็ R มันจะเป็นจอแสดงผลเป็นสกรีนอยู่ข้างบนคือเวลาเลือกโหมดเราดูข้างบนเอานะครับส่วน R8 มันจะเป็นไดอัลไอ้ทัชบาร์นี่คืออะไรทัชบาร์นี่เหมือนจะสำหรับไว้ตั้งค่าแบบตั้งค่า ISO หรืออะไรพวกนี้มันสามารถมาตั้งค่าได้แต่ส่วนมากเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับส่วนมากเขาจะปิดไว้กันนะตรงนี้นะครับที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันนะครับไอ้นี่เปิดปิดอยู่ทางนี้ส่วนของ R8 เปิดปิดมันจะอยู่ตรงนี้แต่โดยรวมข้างหลังการตั้งค่าปุ่มกดอะไรคล้ายๆกันนะครับอันนี้ข้างบนนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ R เนี่ยมันจะต้องมาเปลี่ยนโหมดอยู่ข้างบนนี้เนี่ยมันจะมีเขียนโหมดอะไรอยู่ข้างบนนี้นะครับคือมันจะไม่มีไดอัลโหมดแบบนี้แต่ว่ามันต้องไปเลือกเมนูข้างในเอานะครับแล้วเวลาปิดเครื่องมันก็จะมีโหมดขึ้นอยู่ว่าอยู่โหมดอะไรนะครับของ R นะโหมดเนี่ยปุ่มอะไรคล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ว่าเปิดปิดของ R เนี่ยมันอยู่ทั้งนี้ของ R8 มันอยู่ตรงนี้ผมว่าของ R8 มันง่ายกว่านะครับแล้วก็สลับโหมดภาพนิ่งวิดีโอสลับได้ทางนี้เลยส่วนของ R มันต้องไปสลับในตัวกล้องนะครับมันต้องไปสลับข้างในนะของ R นะครับเรื่องกริปอะไรก็ว่านไปแต่ผมว่าของ R มันน่าจะตัวใหญ่กว่านะตัวมันจะใหญ่กว่านิดนึงแล้วผมเคยจับของจริงของมันก็จับถนัดนะโอเคอยู่นะแล้วก็กล้องมันจะแน่นๆนะครับส่วนถ้า R8 เนี่ยถ้ามันเหมือน RP เนี่ยผมเคยจับเหมือนกันมันก็จับได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูแข็งแรงเหมือนของ R นะครับผมพอร์ตข้างๆก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปเดี๋ยวผมเอาพอร์ตมาให้ดูข้างๆเลยนะครับ
Canon EOS R นะครับมีสายลั่นชัตเตอร์ไมค์หูฟังอยู่ข้างล่างนี่นะครับแล้วก็ Type C แล้วก็ Mini HDMI นะครับส่วนของ R8 นะครับเหมือนกับ R เลยแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่จาก R เป็น Mini HDMI เนี่ยมันเป็น Micro HDMI ตัวเล็กอยู่ข้างบนแทนนะครับ Type C อยู่ข้างล่างแทนเรื่องพอร์ตนี่ผมว่า Mini HDMI น่าจะแข็งแรงกว่า Micro ก็มันอันเล็กนะครับผมแต่ว่าก็จริงใช้ได้ทั้งคู่แต่ของ R8 เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เสียบ USB ตัวเดียวอ่ะมันเป็นเว็บแคมได้นะครับ R ไม่มีนะให้เป็นข้อมูลไว้นะครับแล้วก็ลืมพูดเรื่อง Hot Shoe นะครับของ R8 เนี่ยมันสามารถเสียบไมค์ของ Canon ได้เลยนะครับคือมันเป็นขั้วไฟฟ้าใหม่ Hot Shoe ใหม่นะของ R ก็จะเป็นแบบเก่านะครับต่อมาเรื่องสเปคนะครับภายในนะครับ EOS R กับ R8 นะครับเซนเซอร์เป็นขนาด full frame ทั้งคู่นะครับแล้วก็ความละเอียดภาพนิ่งนะครับ EOS R มัน 30.3 ล้านนะส่วน R8 เนี่ยมัน 24.2 ล้านนะครับของ R ก็จะได้เปรียบกว่านะครับในเรื่องความละเอียดภาพนิ่งนะครับส่วนค่า ISO นะครับของ R ก็ดังแต่ native มา100 ถึง 40,000 R8 ก็จะดันไปได้มากกว่านะครับ100 ถึง 51,200ส่วนเรื่อง noise เนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากันแต่ผมให้เครดิตไปทาง R8 นะครับเพราะ R8 มันเซนเซอร์24 ล้านแล้วมันก็ใหม่กว่ามันน่าจะอัปเกรดอะไรขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับแต่ของ Canon เนี่ยถ้ามันพูดขึ้นมาว่ากล้องระดับเริ่มต้นเนี่ยส่วนมากเรื่อง noise มันจะทำได้ไม่ดีเท่าพวกกล้องที่มันระดับกลางขึ้นไปแต่อันนี้คือมันแตกต่างกัน 4-5 ปีผมเลยตีให้ R8 น่าจะทำน้อยจะดีกว่ายังไม่ได้ทดสอบยังไม่ได้ไปดูไม่ได้ดูตัวอย่างมานะครับแต่ว่าให้เป็นข้อมูลไว้นะครับอันนี้โคตรเป็นประเด็นนะครับสเปควิดีโอนะครับ Canon EOS R นะครับมันถ่าย 4K ได้แค่25และ30และครอป 1.7 ใช่ครับครอป 1.7 ครับคือคุณเปิด 4K ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น APS-C เลยครอปไปมากกว่า APS-C ด้วยนะและ Full HD นะครับได้ที่60และ50นะครับ Slow Motion ได้แค่ HD 120คุณฟังไม่ผิดครับได้แค่ HD 120ไม่ใช่ Full HD นะ HD คือ 720p อ่ะผมแบบโอ้โหเฮ้ยอะไรของเองวะเนี่ยสเปควิดีโอมันแปลกๆนะแต่ว่าสามารถถ่าย10บิตได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องถ่ายโดยการใช้ external recorder ก็คือถ่ายไม่ได้ในตัวกล้องนะครับต้องใช้พวก record ภายนอกมาช่วยเอานะพวก Ninja Atomos Ninja มาใช้นะครับแต่ว่ามันมีฟอร์แมตมาให้คือ IPB และ OI มาให้ IPB ก็การถ่ายแบบบีบอัดไฟล์ยืมเฟรมหน้าอะไรมาใส่นะเดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้ข้างล่างนะลองไปนั่งอ่านดูนะว่า IPB OI แตกต่างกันยังไงนะครับคือของ R เนี่ย OI ไฟล์มันจะใหญ่กว่าประมาณ3 เท่ามันจะเป็นการเก็บเฟรมจริงมามันจะทำให้วิดีโอเอาไปตัดต่อได้ดีมากขึ้นไม่ต้องถอดรหัสอะไรเงามันจะเป็นเงาจริงอะไรประมาณนี้นะครับเราลองไปอ่านลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับแล้วก็ถ่ายได้30นาทีตัดนะครับส่วนของ R8 นะครับถ่ายได้ถึง 4K 60-50 แบบไม่ครอปนะครับและมี H.265 มาให้ใช้นะครับ Full HD ได้ถึง180อันนี้มาแนวใหม่นะปกติก็ให้มา120ตอนนี้ให้มา108แล้วนะครับ60-50ถ่ายได้นะแล้วก็ใส่10บิตได้ในตัวเลยถ่ายได้6ชั่วโมงนะครับเกิน30นาทีนะครับพูดกันง่ายๆเลยนะแต่ว่าฟอร์แมตที่เขาให้มาเป็นแค่ IPB นะครับ IPB กับ OI จริงๆมันก็มีความต่างกันอยู่แต่ถ้าในกรณีคนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมว่า IPB เนี่ยเหลือเฟือมากถ่ายทำคอนเทนต์ถ่ายลง YouTube ถ่ายทำเป็นรายการลงในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมว่า IPB เหลือเฟือนะครับ OI นั่นสำหรับเฉพาะกลุ่มนะครับคือกล้องของ Canon ถ้าไม่มี OI มาให้เนี่ยเวลาเราเอาไปไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยเราไม่สามารถกดอัดไปแล้วก็ไลฟ์ไปได้นะครับถ้าเป็นแค่ IPB เนี่ยมันจะได้แค่ไลฟ์ออกไปแต่ว่าไม่สามารถอัดได้นะครับในตัวกล้องนะมันต้องไปอัดในโปรแกรมในตัวคอมอีกทีนึงนะครับถ้ามี OI มาให้คือสามารถไลฟ์ได้นะครับแล้วพูดถึงเรื่อง IPB OI เดี๋ยวให้ดูเรื่อง bitrate วิดีโอนิดนึงนะครับอันนี้ Canon EOS R นี่ครับจะมีข้างหลังนะครับลองดูนะครับข้างหน้าเป็น format นะ 4K ถ่ายได้เท่าไหร่OI bitrate เท่าไหร่นะครับ480 120ถ้าเป็น IPB 120แต่ถ้า Full HD 50-60เนี่ย OI bitrate มันจะ180 megabit per sec แต่ถ้าเป็น Full HD แบบ IPB ธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปแบบกล้องทั่วไป Canon ทั่วไปนะก็จะ60 megabit per sec นะครับ Full HD OI 30-24 เฟรม90 megabit ถ้า IPB ก็30นะครับถามว่า Mbps เนี่ยเราจะคิดออกมายังไงมันคำนวณยังไงนะครับผมเปิดเครื่องคิดเลขปึ๊บขึ้นมานะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูฟอร์แมตปกติที่เราใช้กันนะครับอย่าง 4K IPB 120 megabit per sec เราเอา120ตั้งครับแล้วเราหารด้วย8ครับเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ15นี่คืออะไร15นี่คือต่อ1วินาทีมันจะกินไป15เมก1,000 เมกเท่ากับ1กิกอะครับไอ้นี่คือมันกินไป15เมกนะครับแล้วถ้าเราถ่าย1นาทีแล้วก็คูณไปด้วย60วินาทีนะครับเพราะว่ามันเป็นวินาทีนะ15เมกต่อวินะครับแล้วก็กดเท่ากับปึ๊บมาเท่ากับ900เนี่ย
ก็คือเกือบ1กิกมันคือ900เมกะไบต์นะครับก็คือเกือบ1กิกในการถ่ายวิดีโอ1นาทีนะครับใน 4K IPB ปกตินะครับแล้วทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าถ่าย1ชั่วโมงเท่าไหร่เราก็คูณไปอีก60ถ้าถ่ายครึ่งชั่วโมงก็คูณ30นะครับคูณ60เท่ากับ54,000นี่ก็ตีไป54กิกก็คือเมม64กิกคุณเนี่ยถ่าย 4K แบบ IPB เนี่ยได้ประมาณเกือบชั่วโมงมันจะชั่วโมงนิดๆเพราะว่า64กิกเนี่ยมันจะใช้ได้จริงๆนะประมาณ59.4กิกประมาณนี้นะครับก็คือถ่ายได้ชั่วโมงเศษๆนะครับลองไปคำนวณกันดูนะครับส่วนนี้120ใช่ไหม120ถ้าเราถ่าย Full HD 60เนี่ยเราก็หารมันด้วย2ครับเพราะว่าไอ้นี่มัน120เมกไอ้นี่มัน60เมกนะครับเราก็หารไปด้วย2ถ้าเราถ่าย Full HD 50-60 1ชั่วโมงเท่ากับ27,000ก็คือ27กิกถ้าใช้เมม64จะถ่ายได้2ชั่วโมงเศษๆอันนี้เป็นการคำนวณนะครับก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยมาตั้งแล้วหารด้วย8อันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาคำนวณวิดีโอ RI ESR 4K นะครับ480เราหารด้วย8นะครับเท่ากับ60นะครับ60เมกะไบต์ต่อ1วินาทีถ้าเราถ่าย1นาทีเนี่ยมันกินไปเท่าไหร่มันกินไป 3.6 กิก1นาทีนะอันนี้1นาทีนะถ้าเราถ่าย1ชั่วโมงอะมันจะเท่าไหร่กันเชียว216กิกนะครับในการถ่าย1ชั่วโมงนะครับโอเคทีนี้ผมมาพูดเรื่อง bitrate วิดีโอทำไมนะครับคือเดี๋ยวผมจะพูดให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่ผมจะพูดเรื่องต่อไปนะคือการเลือกการ์ดให้เหมาะสมกับการถ่ายวิดีโอ bitrate ของกล้องตัวนั้นๆนะครับเราเอา60เป็นที่ตั้งนะครับถ้าเราจะถ่าย RI ใน EOSR นะครับเราจะใช้การ์ดตัวไหนนะครับอันนี้คือการ์ดตัวอย่างนะที่ผมมายกตัวอย่างให้ในวันนี้นะครับก็เป็นการ์ดที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานี่นะครับคือยี่ห้อ SanDisk Lexa Sony นะครับจริงๆใช้ตัวไหนก็ได้มันดูไม่ค่อยต่างกันมากนะครับแต่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูตัวอย่างว่าเราดูยังไงความเร็วขั้นต่ำมันคือยังไงนะครับนี่คือการ์ดที่เราเห็นกันทั่วๆไป SanDisk ผมเชื่อว่าทุกคนที่ถ่ายรูปน่าจะเคยเห็นมาก่อนแน่นอน 100% ก็ SanDisk Extreme Pro เหมือนกันนะครับมองเผินๆนี่เหมือนกันเลยนะแต่ว่ามันก็จะเริ่มต่างตรงรายละเอียดข้างล่างนะอันนี้คือ170 MB ทับ S ไอ้ตรงเนี้ยมันคือค่าอ่านมันไม่ใช่ค่าเขียนคือเวลาเราเอาไปใส่ไปในตัวกล้องนะครับอันนี้คือเขาเอาตัวเลขเยอะๆมาเพราะมันทำให้มันดูเยอะนะให้มันดูว่ามันเร็วแต่จริงๆนี่คือค่าเขียนเวลาแบบเราเสียบการ์ดลงคอมเอาไฟล์ลงคอมนะครับลากลงคอมเนี่ยมันจะความเร็วสูงสุดอยู่ที่170เมกะไบต์ per sec แต่ค่าเขียนเนี่ยมันจะเขียนในตัวกล้องไงค่าเขียนนี่จริงๆเราดูได้จากไหนส่วนมากนะครับนี่เราจะดูได้จากแผงข้างหน้าตัวการ์ดนะครับกล่องข้างหน้ามันจะมีขึ้นอยู่นะครับอันนี้เขาเขียนเลยว่า read 250 megabit per sec write คือค่าเขียนเวลาเขียนไปในตัวกล้องแล้วมัน read นะครับสูงสุดที่120ไอ้ตัวนี้คืออ่านสูงสุดที่250 Lexa Professional นะครับอันนี้เป็นตัวคู่เราดูข้างล่างนี้ไอ้ตรงข้างบนไม่ต้องสนใจนะครับแล้วนี่ก็เขียน10 U3 V60 4K ดูข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วของ SanDisk Extreme USB 2 Card Speed up to 300 MB ทับ S read 260อันนี้คือค่าเขียนเร็วสุดที่260แล้วก็มันก็ไม่ได้เขียนแล้วนะของ SanDisk นะครับถ้าเป็นตัวปกติมันจะไม่มีไอ้ตรงค่า write มาให้มันจะมีค่า read นะเพราะว่ามันดูเยอะจริงๆเราควรจะไปนั่งอ่านในเว็บก่อนที่เราจะซื้อนะครับเพราะมันมีข้อมูลบอกค่อนข้างครบนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตัวไหนมันสามารถใช้กับ USR ได้จริงๆมันสามารถใช้ได้ทุกตัวแต่ถ้าจะถ่าย RI ใน 4K นะครับจะต้องใช้ตัวที่เป็น V60 ขึ้นไป V60 คืออะไร V60 คือความเร็วขั้นต่ำสุดเนี่ยมันคือ60ไอ้ตรงนี้มันมี100มาให้ด้วยเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ยที่มันเขียนได้คือ100แต่ความเร็วขั้นต่ำสุดของมันคือ60ซึ่งมันพอดีกับ R ที่มันเป็น480 Mbps นะครับส่วนตัว V90 นี่ความเร็วขั้นต่ำสุด90อันนี้คือใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะพุ่งไปจากไอ้2ตัวนี้เยอะเลยราคาตัวนี้ส่วนมากเขาจะไว้ใช้สำหรับการถ่ายภาพนิ่งซะส่วนมากเพราะมันรีบัฟเฟอร์ค่อนข้างไวแต่สำหรับถ่ายวิดีโอเนี่ยผมว่า V60 เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะเพราะราคามันประหยัดลงมามากพอสมควรมันจะแพงกว่าตัวนี้ประมาณ 50% ถึง 100% คือมันอาจจะแพงเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งถึงเท่าตัวแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับแต่ส่วนมากมันจะเพิ่มขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งจากตัวนี้แต่ถ้าไป V90 เนี่ยคือราคามันจะแบบว่ากระโดดไปไกลเลยนะครับไอตัวที่เราใช้กันทั่วไปคือ V30 เนี่ยคือความเร็วขั้นต่ำสุดมันคือ30ซึ่ง R มันเขียนไปแล้วก็60ใช่ไหมไอฉะนั้นไอตัวนี้มันไม่สามารถถ่ายได้นะครับ SanDisk เนี่ยที่เราเห็นกันก็จะมีประมาณนี้ไอนี่คือเพิ่งออกมาใหม่ V60 เนี่ยเพิ่งออกมาต้นปีมั้งเท่าที่ผมเห็นนะเรามาดูของอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับของยี่ห้อ Lexa นะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยต่างจาก SanDisk นะ
มาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าราคา Alexa มันจะถูกกว่า SanDisk ประมาณ 10% แต่ที่ผมไปดูมา 10-20% นะครับตัวนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่128 กิกนะครับเป็น V30 ผมเอามาถ่าย 4K ปกติก็สามารถใช้งานได้ถ่ายภาพทั่วไปที่ไม่ได้รีบัฟเฟอร์ไวๆเนี่ยถือว่าโอเคใช้งานได้ทั่วไปก็โอเคมากนะครับ128 กิกผมซื้อมาประมาณ7หรือ800นี่แหละครับซื้อมาในเน็ตนะก็ค่อนข้างคุ้มนะครับในราคานี้นะตัวนี้เป็น V30 ไม่สามารถถ่าย 4K All-i ของ R ได้แต่ถ้าเป็นตัวอื่นถ่ายได้หมดเลยนะครับส่วนตัวนี้ครับ Lexa 1667X ผมลืมให้ดูเลข 1066X ตรงนี้นะครับ Lexa มันจะดูรุ่นเนี่ยมันจะดูไว้ตรงเลขตรงนี้นะคือยิ่งสูงยิ่งดียิ่งสูงขึ้นมายิ่งดีถ้าเป็นตัว1066เนี่ยมันจะเทียบกับตัว Extreme Pro ของทาง SanDisk นะครับแต่ถ้าเป็น 1667X เนี่ยมันก็จะเทียบกับพวก V60 เพราะว่ามันเป็นการ์ด V60 เหมือนกันของ Lexa เนี่ยมันเหมือนว่ามันจะมีตัว1800 มานะครับก็จะเป็นตัวการ์ด V60 ที่เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นไปนะครับความเร็วมันจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมก็ลองไปหาข้อมูลดูกันได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะอยู่ในเลนส์เดียวกันแล้วก็ตัว V90 สำหรับตัวถ่ายภาพนิ่งแต่เอามาถ่ายวิดีโอได้แต่ราคาก็จะบวกขึ้นไปนะครับก็300 MB/s นะครับตัว 2000X นะครับก็จะตีกับ Extreme Pro UHD-2 V90 ของทาง SanDisk นะครับผมแต่ราคาก็จะถูกกว่านิดหน่อยส่วนตัว Sony TUF เนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่2รุ่นคือตัวรุ่น M กับรุ่น G รุ่น G ก็จะเป็นเทียบกับตัว SanDisk Extreme Pro V90 แต่ราคานี่ก็จะไปคู่กับ CBP Type A แล้วนะราคามันจะไปใกล้ๆกันแล้วนะถ้าเทียบเรื่องความเร็วกับความจุนะครับผมซึ่งจริงๆแอบราคาสูงไปนิดนึงแต่ว่ามันก็จะแลกมากับความแข็งแรงทนทานอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่น M นะครับรุ่น M ก็เป็น V60 ครับตีกับรุ่นเทียบได้กับพวกรุ่น SanDisk V60 กับ Lexa V60 นะครับอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะเลือกซื้อการ์ดนะครับเรื่องราคาความคุ้มค่านะครับเราเอามาใช้ขนาดไหนถ้าเป็นของ Sony นี่ก็คือกระแทกหล่นน้ำอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นพวกไอ้ SanDisk กับ Lexa ถ้าไปกระแทกหรือหล่นน้ำไปอาจจะพังได้ Sony นี่ค่อนข้างอึดถึกทนแต่ราคาก็จะอึดเหมือนกันนะครับลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับเป็นข้อมูลไว้ให้นะเป็นข้อมูลการคิดนะคือเราเอาไอ้เลขตรงนี้มาแล้วหารด้วย8นะมันเท่ากับ1วินาทีอย่างเช่นอันนี้90ถ้าเราจะถ่าย All-i เราเอา90ตั้งครับแล้วหาร8เท่ากับเท่าไหร่เปิดเท่ากับ 11.25 นะครับเท่ากับว่า1วิมันกินไป 11.25 เมกะไบต์แล้วถ้าเราอยากรู้1นาทีเราก็คูณไป60เท่ากับ675ถ้าเราอยากรู้1ชั่วโมงอีกเราเอา675เนี่ยตั้งแล้วคูณอีก40.5ก็เท่ากับว่ามันกินไปประมาณ 40.5 กิกอันนี้ผมหวังว่าน่าจะไม่งงนะอธิบายให้ฟังกันแบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับอันนี้คือบิตเรทของวิดีโอนะครับผมของ EOS R คือในเว็บเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะใหญ่กว่าปกติ3เท่าแต่ถ้าใน 4K มันจะใหญ่กว่า4เท่าแต่ของ HD มันจะใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งเท่าหนึ่งฉะนั้นอันนี้ผมตีไปว่าเราใช้ Full HD กันเยอะสุดผมเลยตีว่าประมาณ 3-4 เท่านะครับเพราะว่าเราซื้อมาเราคงไม่ได้ถ่าย HD หรอกสมัยนี้เขาถ่ายกัน Full HD ขั้นต่ำนะครับแล้วก็มี 4K ก็จะ4เท่านะครับมาดูของ R8 ครับพอดูปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างลายตานะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับบิตเรทมันแต่ว่าเราไปใช้งานจริงอ่ะแล้วคือเราไม่ได้มารู้เบื้องลึกอะไรขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวผมให้เป็นข้อมูลไว้นะครับคือมันมี H.264 กับ H.265 มันเลยเยอะเราถ่ายทั่วไปเราใช้ H.264 H.265 คืออะไร H.265 เนี่ยก็คือมันจะไฟล์มันจริงๆเนี่ยจะเล็กกว่า H.264 เนี่ยครึ่งหนึ่งมันจะบีบอัดไฟล์มาเวลาเราไปตัดต่อในคอมเนี่ยมันจะต้องประมวลผลหรือถอดรหัสเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะกว่าฉะนั้นคอมที่คุณจะตัด H.265 ได้เนี่ยจะต้องเป็นคอมที่ค่อนข้างแรงสักนิดนึงนะครับในการถอดรหัสตัวนี้นะผมเคยถ่ายในมือถือ Sony Xperia Pro I ของผมเนี่ยมันมี H.265 ไม่ใช้คือไฟล์มันจะเล็กกว่า H.264 ครึ่งหนึ่งแต่ว่าไอ้ Megabit per sec เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันต้องหักครึ่งด้วยหรือเปล่าตรงเนี้ยอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ามันขึ้นมาเป็น340นะจริงๆที่ผมใช้เนี่ยมันจะเล็กกว่าไอ้ตัวเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับแต่เรามาดูที่เราใช้กันทั่วไปนะครับคือ H.264 นะครับมันจะมี50-60มาให้เนี่ยแบบเต็มๆเลยนะมันจะ230 Megabit per sec นะครับแล้วมันก็จะมีแบบไลท์ก็คือแบบไฟล์เล็กก็50-60เหมือนกัน 4K นะครับ120 Megabit per sec ก็เท่ากับ 4K 25-30แบบเต็มๆก็มีมาให้เลือกใช้นะครับจริงๆถ้าถ่ายลงคอนเทนต์ทั่วไปนะอยากได้ 4K 60นะผมว่าถ่ายนี่ พอแล้วแหละมันตัดต่อมันอะไรได้เหมือนกันนะไม่น่ามีปัญหานะครับ4K 30 25 24 120เนี่ยเท่ากับ 4K 50-60อันนี้แบบเต็มๆนะครับมีให้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่ถ่าย H.265 ได้ที่คอมรับไหวอันนั้นก็ลองไปใช้ดูจริงๆถ้าคำนวณมาจริงๆมันน่าจะเล็กกว่าพวกนี้ครึ่งหนึ่งแหละที่ดีของ R8 อีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันมีพวก 4K 30 25แบบไลท์ด้วยก็คือ
บิตเรทมันก็จะน้อยลงมามันเท่ากับว่ามันถ่ายคอนเทนต์ได้เยอะขึ้นที่เก็บไฟล์ก็จะมากขึ้นนะครับแต่ว่าการถอดรหัสอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ที่เก็บไฟล์มันจริงๆมันค่อนข้างเป็นประเด็นนะไอ้ตรงเนี้ยคือ R8 มันสามารถถ่าย 4K แบบ30-25ที่เราใช้กันทั่วไปได้แบบว่าบิตเรทเท่ากับ Full HD 50-60เงี้ยอันนี้ค่อนข้างดีนะส่วน Full HD ก็มันเยอะมากนะครับ50-60แบบ35เมกะบิตคือมันมีแบบว่าแบบเต็มแล้วก็แบบหักลบลงอีกครึ่งหนึ่งแบบไลท์คือมันมีแทบทุกตัวเลยแต่มันไม่สามารถถ่าย 720p ได้มันไม่มีมาให้ซึ่งมันก็ไม่ควรจะมีนะสมัยนี้นะอย่างน้อยต้อง Full HD แล้วนะครับมันมียัน12เมกะบิต per sec แบบเล็กมากๆเล็กจริงๆนะครับก็ R8 เนี่ยมันไม่มี OI ไม่ให้ใช้แต่ว่ามันจะมีฟอร์แมตแบบไลท์มาให้เลือกใช้ได้มากกว่าถ้าของ R เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวปกติกับแบบว่าที่ดีกว่าเดิมแบบดีกว่าปกติเป็นประมาณนั้นนะครับ OI นี่ก็จะเป็นสำหรับเจาะจงเฉพาะกลุ่มนะครับต่อไปเรื่องเมาส์เลนนะครับ RF เหมือนกันทั้งคู่นะครับต่ออะแดปเตอร์ได้นะครับการสั่นที่เซนเซอร์ไม่มีทั้งคู่ระบบประมวลผล R เนี่ยเป็นดิจิ8 R8 เป็นดิจิ X นะครับระบบโฟกัสของ R เป็น Dual Pixel โฟกัสตาคนแต่ R8 เนี่ย Dual Pixel 2คนสัตว์ยานพาหนะโฟกัสทุกอย่างนะครับ R8 นี่ระบบออโต้โฟกัสนี่ค่อนข้างดีมากดีกว่า R เนี่ยไปไกลพอสมควรเลยนะแบบคนใส่แมสอะไรมันก็โฟกัสตาแมวหมามันก็โฟกัสนะครับแต่ของ R เนี่ยถ้าในกรณีถ่ายคนทั่วไปก็ถือว่าดีแต่ณปัจจุบันนี้หลังจากช่วงโควิดมาเนี่ยเขาใส่หน้ากากค่อนข้างเยอะนะการโฟกัสตาก็อาจจะไม่สู้พวก R8 นะครับบางทีมันไม่โฟกัสให้นะครับผมแต่โดยรวมถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะงานทั่วๆไปผมว่ายังโอเคอยู่นะครับสำหรับ R นะแต่ R8 มันก็จะพัฒนาขึ้นมาอีกต่อไปเรื่องการถ่ายภาพรัวครับของ R เนี่ยถ่ายได้8เฟรมในวันช็อตก็คือไม่ติดตามนะครับ5เฟรมแบบเซอร์โวนะครับถ้ามันจะให้มันติดตามแบบว่าแท็กแบบตามจิกจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องลดไปเหลือ4เฟรม3เฟรมนะซึ่งมันน้อยมากๆส่วน R8 นะครับ Electronic Shutter ถ่ายได้40เฟรมคุณฟังไม่ผิดครับ40เฟรมรัวกว่ายิ่งกว่าถ่ายวิดีโอ ยิ่งกว่าถ่ายวิดีโอนะครับ40เฟรมนี่เยอะมากนะครับใน Electronic Shutter นะแต่ว่า Mechanic Shutter ได้6เฟรมก็ยังมากกว่า R อยู่ดีโดยรวมผมให้เรื่องการถ่ายภาพรัว R8 กินไหมนะครับเรื่องนี้นะครับส่วน C-Log R มี C-Log มาให้นะครับส่วน R8 ก็มีมาให้เป็น C-Log 3นะครับจริงๆ C-Log ของ R กับ R8 ไม่รู้ว่าเบื้องลึกลงไปเนี่ยมันต่างกันยังไงนะนี้ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมมันดูนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับแต่ว่ามันมีมาให้ทั้งคู่นะและผมบอกอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการถ่าย40บิตเนี่ย R8 เนี่ยมันถ่ายได้ในตัวกล้องเลยนะครับ internal record แต่ R เนี่ยมันต้องไปต่อจอภายนอกเพื่อถ่าย40บิตนะครับอันนี้ก็ที่บอกไปในสเปควิดีโอนะครับเรื่องบัฟเฟอร์ครับบัฟเฟอร์จริงๆอันนี้ไม่ค่อยน่าพูดถึงเท่าไหร่นะแต่เอามาไว้ก่อนนะครับในเว็บมันบอกเอาไว้นะครับ JPEG เนี่ย126ภาพของ R ถ้าถ่าย5เฟรมเซอร์โวก็ปับยาวๆนะครับกดยาวๆเลยรอ65 C รอ118ถือว่าเยอะนะเยอะเพราะถ้ามันถ่าย5เฟรมก็เยอะมากแหละรอ JPEG 51รูป C รอบวก JPEG 77รูปถือว่าโอเคถือว่าใช้งานทั่วไปถือว่าโอเคเลย R8 นี่ JPEG 1,000 ภาพแต่ว่าต้องใช้การ์ด USB 2 นะอิเล็กทรอนิกก็100ภาพไอ้ 1,000 ภาพเนี่ย M shutter คือ6เฟรมนะครับก็คือกดไปยาวๆปับอย่างนี้ไปยาวๆนะครับแต่ถ้าเป็น E shutter ก็2-3 วิก็หมดนะครับอันนี้ก็ make sense ดีนะครับต่อไปสล็อตการนะครับ1สล็อตทั้งคู่นะครับตัว R8 อยู่ทางตูดตัวทาง USR อยู่ทางข้างขวามือนะครับ USB 2 ทั้งคู่นะครับผมน้ำหนัก R เนี่ย580 กรัมก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่แต่ R8 นี่เบามากนะ461 กรัมเบามากนะครับพกง่ายเบาน่ารักนะครับส่วน R แบตเตอรี่เนี่ยเป็น LPE6N H สามารถใช้ได้เหมือนกัน LPE6 ตัวไหนก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ถ่ายได้650ภาพบวกขึ้นไปนะครับจริงๆถ้าถ่ายจริงก็น่าจะ 700-800 สบายๆนะครับส่วน LPE17 ของ R8 คือตัวเดียวของ RP นะครับถ่ายได้290/150อันนี้จอหลังแล้วก็150ในช่องมองภาพมันจะมีความละเอียดมากกว่านะครับถือว่าถ่ายได้ไม่ค่อยเยอะนะมิลลิแมทก็ต่างกันประมาณครึ่งหนึ่งต่อไป EVF ครับ EVF ก็คือในช่องมองภาพนะครับของ R เนี่ยมันจะให้มา 3.69 ล้านค่อนข้างละเอียดเห็นอะไรได้ค่อนข้างคมชัดใสนะครับ R8 2.36 ล้านก็เป็นมาตรฐานละกันมาตรฐานใหม่ของสมัยนี้นะครับจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันขนาดนั้น R น่าจะส่องและเห็นภาพคมชัดกว่าละเอียดกว่าสบายตากว่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือสเปคโดยรวมของกล้อง2ตัวนี้นะครับถ้าเรามองเผินๆแล้วเนี่ยมองเฉยๆเนี่ยผมว่า R8 น่าใช้มากกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะที่ไม่ได้คิดจะ
เอาไปถ่ายงานจริงจังอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าด้วยสเปคหลายๆอย่างที่มันให้มาระบบโฟกัสอะไรพวกนี้มันใหม่กว่า R ค่อนข้างเยอะนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า R เขาก็จะมีจุดของเขาอยู่แล้วคนก็ยังใช้เยอะอยู่ด้วยนะคือ R เนี่ยสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอแบบจริงจังนะต้องการไฟล์เอาไปแบบว่าไปทำเยอะๆเนี่ยผมว่า OI ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะบิตเรทมันเยอะแล้วก็มันเก็บภาพมาเฟรมจริงทุกภาพอาจจะเอามาทำอะไรได้เยอะกว่าเวลาเข้าคอมตัดต่อมันก็ไม่ต้องใช้การประมวลผลที่เยอะมากขนาดนั้นอาจจะทำให้ตัดต่อลื่นแล้วก็ได้ภาพที่แบบว่าเป็นภาพจริงๆมาเลยไม่ใช่ภาพที่ยืมเฟรมก่อนหน้านั้นมานะครับแต่ถ้าคนที่ทำงานวิดีโอซีเรียสจริงจังก็ R ก็คือทางเลือกนะครับและอีกทางเลือกหนึ่งของ R ก็คือคนที่ทำไลฟ์แบบจริงจังผมว่ามาทาง R น่าจะเหมาะมากกว่านะครับถึง R8 เนี่ยมันจะมี USB streaming มาให้แต่ผมพูดในกรณีจริงจังนะครับคือทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยคุณต้องซื้อพวกการแคปเจอร์อะไรมาใช้อยู่แล้วนะ R เนี่ยมันได้เปรียบกว่าคือถ้าคุณไม่ได้ต่อไอ้แบตกระสืออ่ะคุณใช้แบตของมันเองอ่ะมันก็อยู่ได้นานกว่า R8 แล้วมันสามารถอัดไปด้วยได้และไลฟ์ไปด้วยได้ในตัวกล้องเลยได้ไฟล์เต็มมาใช้เลยนะครับแล้วก็เรื่องงานภาพนิ่งจริงถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันตัวไหนก็ได้นะในงานถ่ายภาพนิ่งนะครับแต่ R มันจะได้เปรียบกว่าคือ2เรื่องหลักๆนะที่ผมมองนะคือ1เลยได้ไฟล์30ล้านมาคุณเอาไปทำอะไรได้มากกว่าไปครอปเอาไปอะไรพวกนี้มันได้ความละเอียดที่มากกว่าแต่ 24.2 ล้านผมมองว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ว่าที่มันต่างกันชัดเจนเลยคือเรื่องแบตเตอรี่ของ R เนี่ยมันอยู่ได้นานกว่า บางทีการไปเปลี่ยนแบตระหว่างถ่ายอยู่ตามงานพวกนี้นะมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดนะ เพราะบางทีมันเสียโมเมนต์ไปเลยแบบโมเมนต์นี้จริงๆเราต้องเก็บแต่ว่าเราเสียเวลาเปลี่ยนแบตสัก10 วิ20 วิอย่างเงี้ยมันก็เสียโมเมนต์ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงเรื่องงานภาพนิ่งเนี่ยมันเลยเป็นแล้วแต่บุคคลนะครับเพราะ R8 เนี่ยระบบโฟกัสมันดีกว่าเวลาคนใส่แมสอะไรพวกนี้มันโฟกัสเข้ามันดีกว่าแทบทุกเรื่องเลยนะครับมันดีกว่าในเรื่องระบบโฟกัสเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยแต่ R ผมมองว่าในการถ่ายทั่วๆไปก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วแต่ว่ามันอาจจะไปมีปัญหาบางจุดอย่างเช่นถ้าเปิด Face Detect แล้วเขาใส่แมสอะไรพวกนี้อาจจะต้องใช้การจิ้มช่วยเอาของ R8 อาจจะไม่ต้องจิ้มมันก็อาจจะแบบตามให้ง่ายๆนะครับแต่ผมว่าการถ่ายทั่วๆไปไม่น่ามีปัญหามากนะสำหรับ2ตัวนี้นะครับเรื่องวิดีโอก็ใครที่จริงจังก็มาทาง R น่าจะเหมาะกว่าแต่ถ้าใครที่ต้องการใช้ง่ายๆนะครับหรืออยากถ่าย10 บิตอะไรง่ายๆไม่ต้องเสียเงินอะไรเยอะนะครับก็ R8 เพราะมันถ่าย10 บิตได้ในตัวกล้องเลยมี 4K 50-60 มาให้นะครับใครที่อยากได้ภาพ 4K ลื่นๆก็มาทาง R8 ก็เหมาะสมกว่านะครับเพราะเรื่อง format วิดีโอมาเนี่ยถึงมันไม่มี OI มาให้มันมีแค่ IPV มาให้ผมว่า IPV เนี่ยเหลือเฟือต่อการใช้งานจริงอยู่เยอะเลยแหละเหลือเฟือไปเยอะเลยนะครับแล้วมันก็มีแบบสแตนดาร์ดมาให้แล้วมีแบบไลท์มาให้ก็คือขนาดไฟล์มันจะลดลงครึ่งหนึ่งแล้วมันมี H.265 มาให้อีกมันมีทางเลือกในการถ่ายให้เราค่อนข้างเยอะกว่า R พอสมควรนะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอของ R8 เนี่ยมันจะเหมือนจะมีพวกแบบว่าไอ้ซีบ้าที่มันเอาโฟกัสอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นเป็นลายหรือขึ้นเป็นสีที่ของ R ไม่มีมาให้นะครับผมหลายๆเรื่องนะครับเรื่องการถ่ายภาพรัวก็จริงๆมันไม่ได้ออกแบบมาถ่ายภาพรัวทั้งคู่นะแต่ R8 เหมือนให้มาเป็นสเปคแบบ40 เฟรมเผื่อในกรณีที่อยากจะถ่ายอะไรแบบเคลื่อนไหวเร็วๆอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง rolling effect เนี่ย R8 ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือเรื่องการพกพาหรือกล้องสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่า R8 เหมาะกว่าอย่างแรกนะครับ R8 มันตัวเล็กกว่าอันนี้ชัดเจนเลยนะเวลาพกไปเที่ยวเนี่ยผมว่ายิ่งเล็กยิ่งดีพกไปไหนมาไหนง่ายตัวมันเล็กลงน้ำหนักมันน้อยลงเวลาเที่ยวมันก็ไม่ต้องแบกนู่นแบกนี่เยอะแยะนะครับและเรื่องระบบโฟกัสของ R8 นะครับก็กิน R ไปค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากทำอะไรมากแค่แบบหยิบขึ้นมาแล้วถ่ายแบบง่ายๆเลยก็ R8 น่าจะเหมาะกว่าเผื่อเจอหมาเจอแมวเปิด Animal Eye ถ่ายได้เลยนะของ R นี่ต้องเปิดโซนหรือว่าต้องใช้นิ้วจิ้มเอานะครับถึงจะถ่ายได้นะครับก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง2ตัวนี้นะครับจริงๆผมว่าถ้าเอาไปใช้งานทั่วๆไปไม่ได้คิดจะถ่ายวิดีโออะไรจริงจังขนาดนั้นนะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบตอะไรพวกนี้ผมว่า R8 น่าจะเหมาะกว่านะครับมันทำอะไรได้หลากหลายกว่าแต่ R เนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบของเขาอยู่นะครับจริงๆกล้องตัวไหนที่เหมาะใช่สำหรับคุณก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับผมมองว่าใช้งานทั่วๆไปนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอ่ะผมว่า R8 น่าใช้กว่า R นะครับอันนี้ส่วนตัวที่ผมมองนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยราคามัน11,000นะราคามันถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยมันใหม่กว่า R ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ R อย่างที่ผมบอกมันก็จะมีจุดโพซิชันของมันอยู่นะครับมันเป็นกล้องระดับกลาง R8 มันเป็นกล้องระดับเริ่มต้นนะครับใช้ทำงานทั่วๆไปเนี่ยเหลือเฟือนะครับแต่เรื่องได้เปรียบของมันอีกเรื่องนึงเรื่องราคาเนี่ยผมว่าเรื่องราคามือสองณปัจจุบันนี้นะราคามัน40,000ต้นๆ40,000กลางๆอาจจะเห็น30,000
ปลายๆถ้าชัตเตอร์มันสูงๆหน่อยหรือสภาพถลอกนิดนึงนะครับก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ R ผมว่ามันก็ยังดีอยู่นะจริงๆ R เนี่ยถ่ายวิดีโอถ้า 4K มันไม่ครอป 1.7 นะผมอาจจะซื้อ R มาใช้แล้วก็ได้นะแต่ 4K มันดันครอปแล้วมันดันครอปเยอะด้วยไง R8 มันไม่ครอปเลยแต่ R มันก็จะมีไฟล์ All-i มาให้เฉพาะกลุ่มที่เขาใช้กันนะครับแต่การใช้งานทั่วไปผมว่า IPB เนี่ยเหลือเฟือแล้วนะครับ R8 มีมาให้ทั้ง IPB ธรรมดา IPB Lite อะไรพวกนี้เอามาเป็นทางเลือกของเราให้เราใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะเอาไปชนกับพวกต่างค่ายบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับว่าตัวไหนน่าชนตัวไหนน่าใช้แล้วเดี๋ยวลองเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ